พี่รู้ไหมที่ไหนน่ากลัวที่สุดจันทบุรีซีนิเพ็กซ์เพราะมีที่หยดที่หยดต่อให้มึงบินมากูก็ไม่กลัว จบแล้วที่หยด3เป็นไงดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผมมองว่าภาคนี้เนี่ยมันได้ฟีลผจญภัยมากขึ้นนะใช่คือตัวหนังเนี่ยมันก็ใส่ความเป็นฮอร์เรอร์มากกว่าภาค2หน่อยนะอันนี้ขอชื่นชมนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่าภาคนี้มันได้ความเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ยังแบบมีบางจังหวะที่รู้สึกว่ามันช้าไปนิดนึงคือช่วงแรกไอ้ช่วงกลางๆนี่แหละที่ว่าเดินเข้าป่าไปตามหาน้องยี่อะแต่ว่าพอช่วงท้ายขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยไคลแม็กซ์มันเริ่มสนุกขึ้นนะตอนที่แบบครอบครัวของยักษ์เนี่ยโดนจับไปเนี่ยโหบอกเลยว่ามันรุนมากนะว่าพวกเขาจะเอาตัวรอดยังไงฟิลของปั้นที่ได้ดูแวบหนึ่งโอ้โหฟิลภาคนี้คือผีเก่งเกิน เก่งกว่าเดิมอีกนะสัมผัสแรกเลยภาคที่แล้วก็เก่งภาคนี้เก่งมาก เก่งจนท้อเลยเนี่ย แต่ก็ฟันฝ่ากันมาได้ก็มันดีสะใจคนดูเลยการเดินเรื่องมันเป็นยังไงบ้างเรื่องราวก็ไหนก็คือตามโจทย์ที่ว่าต้องไปช่วยน้องสาวอะไรเงี้ยก็เป็นผีตัวเดิมก็เข้มข้นดีแต่ภาคนี้เหมือนเราได้เห็นแบบแฟลชแบ็กหรือต้นกำเนิดของผีชุดดำนะถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมไปดูภาคนี้ได้เลยเพราะว่าผีชุดดำมายังไงมีเหตุผลอะไรถึงต้องมาแค้นครอบครัวของยักษ์ใช่ไหมเพราะว่า2ภาคแรกไม่ได้เล่าเลยว่าผีชุดดำเนี่ยทำไมต้องจองล้างจองผ่านยักษ์ขนาดนั้นใช่ไหมภาคนี้มีคำตอบนะก็ถือว่าเป็นการคลายปมอะไรแบบเนี้ยอย่างหนึ่งครับแต่ความรู้สึกผมก็คือมันเรื่องนี้มันแฟนตาซีอยู่ในป่าสร้างสีสันคืออีกนิดนึงถ้าเกิดว่ามันมีเอฟเฟกต์สีสันเป็นแฟนตาซีแต่งตัวให้แบบเหมือนพวกแฟนตาซีเป็นแบบนั้นมันไปได้เลยนะเพราะว่าจะเป็นแฟนตาซีก็ได้อย่างนั้นแหละแนวแฟนตาซีได้เพราะว่าเรื่องราวมันแฟนตาซีมากเพราะว่าในฐานะที่คนไม่ได้ดูตั้งแต่ภาค1ภาค2อันเนี้ยก็เลยมาปฏิปต่ออันนี้เพิ่งทำเวิร์กช็อปมาเพิ่งศึกษาความน่ากลัวเป็นยังไงเอาความน่ากลัวก่อนที่จะไปเรื่องความสนุกก็มีจังหวะแห่เยอะอยู่ จังหวะโผล่มาเยอะอยู่เหมือนกันแต่ก็พอให้ได้ลุ้นก็พอลุ้นอยู่ครับคือสำหรับผมนะเรื่องฉากจัมป์สแกร์เนี่ยก็มีแอบตกใจนิดนึงผีก็ออกแบบมาก็ค่อนข้างน่ากลัวนะแต่รู้สึกว่าตัวหนังมันไม่ได้ไปฟีลแบบสยองขวัญจ๋าละแต่มันจะไปฟีลแบบแอคชั่นบูล้างผ่านไปละใช่เพราะว่าหนังผียุคนี้เนี่ยมันจะไปฟีลแบบสยองขวัญอย่างเดียวเนี่ยบางคนก็ไม่ค่อยกลัวนะเขาเลยไปเวแบบแอคชั่นไปเลยเอาสนุกไปเลยแล้วมันก็ตอบโจทย์คนดูอย่างมากด้วยอันนี้คือมันแอคชั่นไปเลยแล้วก็สู้กันไปเลยใช่คือมันจะมีความหลอนๆให้น่ากลัวแค่ช่วงปูเรื่องใช่ไหมใช่พอผีโผล่มาแล้วทีนี้มันไม่ต้องหลอนแล้วคือผีมาก็คือสู้กันเลยก็คือแบบไปเลยก็คือสู้กันไปเลยเอาให้มันเลยรู้สึกยังไงว่าผีโดนต่อยชีวิตถามจริงๆก็เคยดูหนังผีที่ผีโดนต่อยไหมช่วงแรกไม่ค่อยมีนะแต่ช่วงหลังมาคนไม่น่ากลัวต่อยผีไปเลยแล้วเจอหลายเรื่องด้วยนะบางเรื่องนี่คือแบบโอ้โหหลุดโลกก็มีนะรู้สึกว่าแบบถึงแม้ว่าผีคนเสียเปรียบกว่าผีเยอะมากนะแต่บางทีคนอย่างพี่ยักษ์เนี่ยคุณนึกว่าดูไดฮาร์ดคนอื่นตายยากคือมันผ่านมาแล้ว3ภาคแต่แม่งรอดมา3ภาคคือแบบโอ้โหทั้งโดนยิงโดนแทง
สารพัดหลายอย่างอ่ะ อืม ขนาดบูธวีดยังอายอ่ะ อ่ะโอเคนี่คือที่เรื่องราวที่เราสัมผัสหลังจากออกมาจากโรงตอนนี้ทุกคนยังเติมเต็มกันอยู่เลย ยัง ก็คื คุย อ กัน แบบ ถึงเนื้อเรื่องอยู่ หนังจบคนไม่จบ หนังจบคงไม่จบของจริง เออ หนังจบคงไม่จบของจริงโอเคนะฮะอันนี้คือรีแอคชั่นหลังจากออกจากหน้าโรง คือสำหรับที่หยด3นะครับก็จะมีความเป็นเหมือนกับฮอร์เรอร์นิดๆแต่มีความประจนภัยหน่อย ครับ ๆแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับปมของตัวผีด้วยว่า อืม มีที่มาที่ไปยังไงมีเหตุผลยังไงด้วย อืม แล้วก็ปมต่างๆที่ปูมาตั้งแต่ต้นยันกลางเรื่องที่มันรู้สึกน่าเบื่อนิดนึงแต่พอมาช่วงท้ายเรื่องทุกอย่างมันก็จะปลดปล่อยออกมาแบบเต็มอะดรีนาลีนแบบสูบฉีดหนักมากเลยนะครับบอกเลยว่าคนดูนี่ลุ้นบ้างสนุกบ้างมันมากนะครับผม และที่สำคัญนะครับถ้าใครที่ชอบดูณเดชน์ถอดเสื้อเนี่ยโอ้โหตอนถอดเสื้อนี่มันแผลบเลย โอเคคุณปั้น อ๋อ สรุปไป โอ้ 1 นาที ก็มันตรงคนล่าผีเนี่ยฮะคนต่อยผีเลยนะฮะ สะใจจริงๆอันเนี้ยชอบใครชอบแบบล่าผีซัดเข้าไปเลยสะใจคนดู ครับผมอยากจะให้คนดูได้ไปเจออะไรปรับตัวอะไรก่อนดูไหมฮะต้องไปปูพื้น2 ภาคแรกหรือเปล่า จริงๆก็ถ้าดูแล้วไม่จำเป็นนะแต่ถ้าดู มันเกี่ยวข้องกันไหม ด้ โดยตรงไหมหรือว่าอีกพาร์ทหนึงเลย สามารถดูต่อได้เลยนะครับดูต่อได้เลยภาคเนี้ย อ๋อก็แค่ปูพื้นไว้หน่อย ใช่ครับ นะครับอันสำหรับผมแล้วอันนี้คือหนังที่ค่อนข้างผมว่ามันแฟนตาซีมีเรื่องราวบุกเข้าป่าย้อนกลับไปสมัยสงครามอะไรอย่างเงี้ยสิ่งทุกอย่างมันไปติดไปต่อกันดีนะเมืองไทยเป็นยุคที่สงครามหาเอเชียบุรพายุคนั้นโอ้โหมันมีตำนานเล่าขานเยอะแยะมากมายสรุปสุดท้ายมันมีปมเยอะแยะต้องติดตามเพราะว่ามาดูแล้วมันมีหลายมุมนะผมว่ามันจะเป็นมุมแฟนตาซีก็ได้ผมรู้สึกเลยว่ามันแฟนตาซีดิพอเวลามันเข้าป่าอารมณ์แบบมันผจญภัยมันผจญภัยบางฟิลมันก็เหมือนแบบเป็นจูราสสิกบางมุมมันก็เหมือนอินเดียนาโจนส์ อินเดียนาโจนส์ ก็มีนะ แต่ที่สำคัญคือแต่งหน้าพระเอกค่อนข้างแต่งหน้าดี ดีสมจริงนะ สมจริงคือเป็นคนที่อยู่ในการทำงานวิถีชีวิตแบบบ้านๆจริงๆเนาะมันคือไม่ใช่แบบว่า จริง โอ้โหตัวขาวแบบหล่อเฟี้ยวมาเลยไม่ใช่เนาะก็โอเคโอเคอันนี้ก็คือสรุปเลยก็คือที่หยด3นะฮะฉายจริง1 ตุลาคมนี้ทั่วประเทศนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องที่นี่เลยจันทบุรีซินิเพล็กซ์ครับเบาะนั่งนุ่มสบายแอร์เย็นฉ่ำป๊อปคอร์นอร่อยด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฉายจริง1 ตุลาคมที่หยด3นะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามเรื่องต่อไปเรื่องอะไร อนง2ครับ เจอกันเรื่องหน้าครับโอเคขอบคุณครับทุกท่านเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับดูหนังรอบสื่อนะรีวิวแบบไม่อวยของจริงครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ